내게 말해 사랑은 아직 어려운 것 같다고 โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเตรียมผิวก่อนเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ลงสกินแคร์ไม่ลงกันแดดเลยสกินแคร์วันนี้จึงหยิบตัวใหม่มาเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีเวลาเอาของใหม่มาลองก็เลยเอามาลองในคลิปละกันซึ่งแบรนด์ที่จึงหยิบมาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนนะคะก็คือนี่นะคะดีโปรแกรมนั่นเองก่อนหน้าจึงเคยใช้ลายสีเทาถ้าใครเคยดูคลิปนะจึงเคยทำคลิปไปแล้ววันนี้เลยหยิบลายสีฟ้ามาใช้ดีโปรแกรมเขาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะคือเขาจะผลิตสกินแคร์ออกมาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางโดยเฉพาะจะเป็นการเน้นแบบฟื้นบำรุงผิวอะไรอย่างนี้นะคะอย่างตัวลายสีเทาที่จริงใช้ตอนนั้นอะมันสำหรับช่วงที่อากาศเป็นแบบ PM 2.5 มีฝุ่นละอองต่างๆเยอะคือดีโปรแกรมเขาจะแบ่งลายเป็นแบบสีๆอย่างนี้นะมันก็จะมีอยู่หลายสูตรสามารถไปเลือกที่เหมาะกับสภาพผิวตัวเองได้ส่วนลายสีฟ้านะคะนี่ขวดเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ลายสีฟ้าอันนี้เป็นดีโปรแกรม Balance Care นะคะเขาจะช่วยปรับผิวที่มีแบบน้ำมันส่วนเกินแต่ว่าผิวยังมีความแห้งอยู่ยังมีความแบบลอกเป็นขุยรูขุมขนไม่กระชับนึกภาพออกไหมอะคืออย่างจริงเนี้ยเคยเป็นตอนอยู่ปีอะไรอะปี2หรือปี3ได้มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผิวแย่มากคือหน้ายังมีน้ำมันออกมาน้ำมันแบบเยอะใช่ไหมแต่ผิวอะคือลูบไปอะมันสากๆแห้งๆแล้วก็รูขุมขนไม่กระชับเลยแต่งหน้าไม่ติดมันเป็นช่วงที่ผิวแบบไม่สมดุลแบบรุนแรงมากก็ตัวนี้นะคะคือโลชั่นก็ดีโปรแกรม Balance Care Lotion อันเนี้ยเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวที่อักเสบให้สงบลงนะคะแล้วก็ปรับสมดุลผิวผสมจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพผิวให้ดีขึ้นที่สำคัญคือตัวนี้เขาช่วยกระชับรูขุมขนด้วยส่วนผสมหลักๆเขาจะมี3อย่างนะคะจะมี H Stabilizing A เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะจากดีโปรแกรมเลยจะช่วยสร้างเกราะป้องกันให้ผิวทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็จะมี Tranexamic Acid นะคะตัวนี้จะช่วยเสริมชั้นผิวให้แข็งแรงพร้อมกับทำให้ผิวเนียนเรียบแล้วก็จะมีอันนี้ที่อ่านชื่อยากๆนะคะจะช่วยลดการระคายเคืองตัวโลชั่นคือตะกี้กดมามันก็จะเป็นน้ำเหลวๆแบบที่เห็นใช่ไหมแต่ว่าพอทาไปกับผิวมันมีความหนักแน่นแล้วก็ทาไปปุ๊บมันจะให้ความชุ่มชื้นทันทีมันไม่ได้แบบซึมเข้าผิวแล้วหายไปแบบผิวแห้งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันซึมปุ๊บแล้วผิวก็มีความชุ่มชื้นสามารถจับแล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวไม่แห้งก็จำไว้ง่ายๆนะคะว่าให้ใช้ตัวโลชั่นของเขาก่อนเพราะว่ามันบางเบาแล้วก็ใช้เนื้อ emulsion ต่อเพราะว่ามันมีความเข้มข้นมากกว่าตัว emulsion เขาก็จะมีส่วนผสมหลักเหมือนตัวโลชั่นนะคะแต่ว่าเขาจะมีอะแลนโตอินมาเพิ่มก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นฟื้นฟูผิวแล้วก็ลดการอักเสบระคายเคืองไปอีก1เลเวลนะคะและ emulsion อันนี้จะช่วยคงความชุ่มชื้นให้ผิวได้ถึง8ชั่วโมงเลยที่สำคัญเขาช่วยยับยั้งปัจจัยที่ก่อให้เกิดการอักเสบด้วยก็ตะกี้ที่ทาตัว emulsion ไปคือเนื้อเขาจะเห็นได้เลยว่าสีมันจะข้นกว่าตัวโลชั่นใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นดีมากๆคือตะกี้รู้สึกว่าใช้โลชั่นผิวก็ชุ่มชื้นแล้วแต่ว่าใช้ตัวนี้ไปอีกมันก็จะลดความชุ่มชื้นให้อยู่นานขึ้นซึ่งปกติจะสารภาพว่าเวลาตอนเช้าเนี่ยจริงใช้สกินแคร์ก็ไม่ได้จบที่2ตัวนะแต่ว่าพอใช้อันเนี้ยรู้สึกว่า2ตัวมันก็น่าจะเพียงพอเพราะว่าแค่นี้ผิวก็ชุ่มชื้นมากพอแล้วไม่ต้องลงอะไรเพิ่มนอกจากครีมกันแดดสรุปง่ายๆนะคะก็คือลายนี้เขาจะช่วยปรับสมดุลให้กับผิวมันแล้วก็ลดการอักเสบระคายเคืองเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองแล้วก็ผิวมันแต่ขาดน้ำในไทยอย่างเงี้ยคนอาจจะไม่ได้แบบได้ยินชื่อดีโปรแกรมบ่อยขนาดนั้นแต่จะบอกว่าจริงๆเขาเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับ1ในญี่ปุ่นถึง10ปีซ้อนฉะนั้นถ้าใครผิวแพ้ง่ายเงี้ยดีโปรแกรมเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่จริงสนับสนุนมากๆให้ลองในไทยเขาจะมีขายแค่ที่วัดสันนะคะแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดอยู่ 15% นะคะจาก 1,090 บาทเหลือ 923 บาทซื้อได้ทั้งหน้าร้านวัดสันแล้วก็วัดสันออนไลน์เลยแนะนำนะทุกคนไปลองต่อมาเดี๋ยวมาลงกันแดดเลยนะคะวันนี้จริงก็หยิบดีโปรแกรมมาเพราะว่าใช้สกินแคร์ของเขาแล้วก็เลยไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเอากันแดดของเขามาใช้ด้วยเพราะว่ามันดีมากตัวนี้ดีมากทุกคนตัวนี้จะอยู่ในเฟเวอริตของจริงคือมันเป็นกันแดดที่แบบเนื้อน้ำนมแต่ว่ามันซึมเข้าผิวดีคือถ้าใครผิวมันอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยถูกชะตากับเนื้อน้ำนมกันเนาะเพราะว่าตอนที่จริงผิวมันจริงจะใช้เป็นแบบเจลตัวนี้ก็ไม่ได้เหนอะหน้าอะไรนะแล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าแบบมันจะบอกว่าความอ้องของจริงวันนี้คือจริงเอาเมคอัพมาทุกอย่างแต่จริงลืมเอาพวกฟองน้ำหรือว่าอะไรที่แบบช่วยลงรองพื้นมาฉะนั้นวันนี้เราจะต้องลงคอนซีลเลอร์กับรองพื้นด้วยนิ้วนะคะหรือว่าข้างนอกเขาจะมีไหมมีแบบฟองน้ำแต่งหน้าได้ฟองน้ำแต่งหน้าแล้วมาเดี๋ยวมาแต่งหน้ากันได้ละสักทีคอนซีลเลอร์ก็จะใช้เป็นลูกหลักตัวเดิมนะคะ Clio Q Cover อันนี้ก็คือซื้ออันใหม่มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะออกมาเลยรองพื้นจะใช้เป็นของ Esport นะคะ อันนี้ถ้าใครได้ดูที่จริงแต่งหน้าไปใน IG ล่าสุดก็จะใช้ตัวนี้นะมันให้ผิวที่ดูสวยแล้วก็โกลว์มากทุกคนแต่คือโทนสีเขาขนาดจริงแบบ
เป็นคนที่ผิวขาวเหลืองใช่ปะอันนี้จริงยังอยู่ในโทนแบบมีเดียม4อะทุกคนผิวจริงประมาณ MAC NC 25นะยังอยู่ในโทนมีเดียมของ Espol เลยอะคือมันให้การปกปิดแบบระดับหนึ่งแล้วก็ผิวมันดูโกลว์แบบสาวเกาหลีมากแล้วเดี๋ยวจะลงแป้งนะคะ วันนี้หยิบของอิปซ่ามาแป้งอันเนี้ยมันจะไม่ได้เน้นการปกปิดแบบเหมือนแป้งพับอัดแข็งปักๆๆๆอย่างนั้นนะคือตัวเนี้ยมันจะให้งานผิวอยู่คือมันยังเห็นรองพื้นเราที่สามารถแบบโกลว์ผ่านแป้งได้แต่แป้งเนี้ยก็จะทำให้หน้าเนียนเราจะใช้นี่นะคะใช้แป้งของเขา is real. Do you even care when I stay? นี่นะลงแป้งเรียบร้อยแล้วแต่จะเห็นได้ว่าผิวมันยังโกลว์อยู่ต่อมาจะใช้พาเลตจองแซมงอันเดิมในการคอนทัวร์หน้านะคะแต่ว่าวันนี้เอาแปรงเฟนตี้มาใช้จะลงสีอ่อนๆแล้วกันสีนี้ I just wanna take another look at you, so our eyes can finally meet. I just wanna take another look at you. ต่อมาวันนี้จะเขียนคิ้วแต่ว่าก็จะใช้พาเลตอันนี้เขียนเลยเพราะว่าวันนี้อยากได้คิ้วที่ไม่ได้ดูแบบตั้งใจจนเกินไปเดี๋ยวเราจะลงสีน้ำตาลในนี้ก่อนแปรงของ Bobbi Brown นะคะช่างแต่งหน้าเกาหลีก็จะชอบใช้พาเลตอันนี้ในการเขียนคิ้วเหมือนกันนะจากที่สังเกตในคลิปหลายๆคน Every little thing I do for you, like the time I went to buy you ต่อมา flowers. จะบอกว่าจริงคนพบมาสคาร่าคิ้วอีกตัวที่ดีมากๆแล้วทุกคนนี่นะของ Can Make คือเขาจะมีแบบใสกับแบบมาสคาร่าสีดำธรรมดาคือมาสคาร่าใสเอามาปัดคิ้วแบบคิ้วสวยมากจริงก็จะปัดขนคิ้วตั้งๆนะ Oh, baby. แต่จริงจะเป็นคนที่เน้นแบบแค่หัวคิ้วตั้งนะจะไม่ได้แบบตั้งทั้งคิ้วขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่เหมาะกับแบบคิ้วที่ตั้งเกินไป I just wanna take another look at you, so our eyes แล้วพอเราปัดมาสคาร่าคิ้วเสร็จอะมันจะเห็นได้ว่าขนคิ้วบางทีมันจะดูไม่สมูทขนาดนั้นก็เติมเข้าไปได้ I'm falling hopelessly in love with you, 'cause you're making me complete. I just wanna take นี่นะคะประมาณนี้ต่อมาแต่งตานะคะ ช่วงนี้ติดพาเลตอันนี้เป็น Peripera นะคะ Ink Fitting อิงจะทาสีน้ำตาลอ่อนก่อน น้ำตาลอันเนี้ยมันจะเป็นน้ำตาลที่มีความอันเดอร์โทนส้มๆหน่อยนะ ตอนแรกที่จริงทาจริงก็แบบฮะทำไมมันไม่เหมือนในพาเลตเลย แล้วก็จะใช้สีขาวอันเนี้ยในการเบลนด์ให้มันไม่ได้ดูแบบบล็อกตาเข้มเกินไป I just wanna take another look at you, so our eyes can finally meet. I just นี่นะคะสีมันจะมีความจางๆหน่อย จะไม่ได้เน้นสีเข้มขนาดนั้น ต่อมาจะใช้แป้งหัวเล็กลงหน่อยจะลงสีน้ำตาลอันนี้นะคะ บริเวณอย่างนี้ 'cause you're making me complete. I just wanna take another look at you. Will you let me? คือถ้าใครที่เบ้าตาแบบมันดูมีเงาไอ้ตรงอย่างนี้แล้วอะมันไม่ต้องลงก็ได้แต่ว่าจริงอะคิดว่าถ้าตัวเองไม่ลงอะมันจะทำให้ตามันดูบวมๆหน่อย ก็เลยชอบลงให้มันมีมิตินะคะ แล้วก็จะกรีดอายไลเนอร์ชิดโคนขนตานะคะ จะใช้เบอร์เบอรี่มองกระจกต่ำๆนะคะ แล้วก็ระบาย Yeah. Baby, your love is cold, but I don't feel the trust. Something's not adding up. แบบนี้นะคะ มันจะดูเป็นธรรมชาติมากๆแบบแทบไม่เห็นเลย แต่ว่าถ้าไม่มีอ่ะ เวลาถ่ายรูปมามันจะเห็นเลยว่าตามันดูโลนๆ แล้วเราก็จะดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลย Oh, why you calling me late at night, saying you need a ride when you มาสคาร่าของ Can Make นะคะ เป็นสีดำนะอันนี้ แป้งมันจะเป็นอย่างนี้นะ คือเราอ่ะปัดแล้วเราก็หวีเหมือนหวีเอาอ่ะ มันก็จะทำให้ขนตาเรียงเส้นดี ที่สำคัญคือตัวนี้มันไม่แพนด้าจริงเลยแบบโอเค ไม่เยอะไม่ไหลแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าใช้อ่ะ ก็คือต้องหวีระวังนิดนึง got a thing for ไม่งั้นเดี๋ยวเปื้อน so don't go wasting what you feeling. Don't be dumb, be dumb, be dumb. คือตัวเนี้ยจริงว่ามันจะต้องใช้ความพิถีพิถันในการปัดนิดนึงอะถ้าปัดแบบคือมันไม่ได้เป็นหัวฟูอย่างเงี้ยอันนี้คือเราต้องค่อยๆหวีถ้าใครที่ไม่ชอบการพิถีพิถันมากก็ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะก็หาหัวแปรงที่มันเป็นฟูไป อันนี้เดี๋ยวก่อนจะไปปัดขนตาล่างจะแต้มวิงที่ตาก่อน นี่คือแบบสุดยอดแห่งความวิงนะทุกคนจดจำไว้และไปซื้อ Innisfree นะคะเทคนิคที่จริงจะชอบทำก็คือเอาคัตเติ้ลบัดหัวแบบทู่ๆอย่างเงี้ย
แต้มเอานะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 2นะแต่ว่ามันสวยทุกสีเลยแล้วก็จริงๆอะจริงจะแต้มที่มืดจึ๊กนึงก่อน ไม่ให้มันวิงเกินไป Drinking all night. Who's that right by your side? Why don't you จะลองแบบว่าจิ้มอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆ เอาด้านนี้เกลี่ย calling me late at night, saying you ๆ need นี่นะคือมันจะแบบกระจายไม่ได้ดูแบบตั้งใจเกินไป คือพวกช่างแต่งหน้าเกาหลีเขาก็ใช้เทคนิคนี้นะคะเขาจะไม่ได้แบบแต้มโดยตรง about me too, but you keep playing with my feelings, even though you know I got a thing about you. We got a thing for each ให้ other. ดูตานะคะ มันจะประมาณนี้ ต่อมาปัดแก้มนะคะจะใช้ของ PC นะ จริงๆ อันเนี้ยสีโรสแต่ว่าเอาสีคอรัลมาด้วย ซึ่งคอรัลจริงเพิ่งแต่งลง IG ไป ฉะนั้นจะใช้สีโรสแล้วกัน ปัดประมาณนี้นะ คือ PC อะบลัชเขามันจะเป็นสีที่แบบอ่อนมากๆ แต่ว่าปัดแล้วมันก็สวยนะ จริงก็เลยซื้อมา3 สีเลย ต่อมางานปากจะใช้ 2 สีนี้นะคะ อันนี้เป็นPeripera Ink Airy Velvet เบอร์ 1 นะ แล้วก็จะใช้ Juicy Bang ของ Alpil BE01 แต่ว่าจะกบสีปากก่อนนะคะ Don't be dumb. No, don't be dumb. Don't be dumb. No. Don't be dumb. Be dumb. Be dumb. อันนี้มันจะเป็นแบบโกลว์ๆหน่อย ก็จะปัดไฮไลท์นะคะเอาวันนี้เอาเป็นสีอ่อนละกัน แป้งของ Fenty แล้ววันนี้เราจะปัดไฮไลท์เบาๆบนหน้าแก้มนะคะ ให้มันมีความโกลว์กว่าเดิม คือจะเอาที่เหลือบนแปรงเนี่ยแหละในการปัด But I don't feel the trust. Something's not adding up. But you been แล้วสุดท้ายจะใช้คาแรงอันนี้เซตเมคอัพนะคะ right by your side. Why don't you tell me now? Oh, อันนี้มันเป็นกลิ่นกุหลาบหอมมากเลยชิด you need a ride when you don't tell me why. I got a thing about you. You got a thing about me too. But you keep playing with my feelings, even though you know I got a thing โอ about เค ถ้าชอบรูปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย you. Don't be